ค่ำมืดแล้วนกก็เข้าบ้านเสียงส่งซิงแซ่ร้องระงมด้วยความดีใจออกไปหาอยู่หากินกลับมาทางภาคอีสานเรียกว่านกกระปีดชอบทำรังอยู่ตามต้นไม้น่าจะครอบครัวละ100 กว่าตัวนี่อยู่ปั๊มปตท.เขตอำเภอหนองเรือนกน่าจะมาอยู่แถวนี้หลายทุกๆตอนเย็นมาดูต้นไม้อีกต้นอื่นที่นกเขามาพักอาศัย